มีคำตัดสินกรณีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองพรรคก้าวไกลแกนนำม็อบ3 นิ้วนะวันนี้หลายคดี ซึ่งก่อนหน้านี้มีการพูดคล้ายๆกับทำให้คนเข้าใจว่าทำไมโดนอยู่คนเดียวละ112ตรงนี้ต้องให้ข้อมูลให้ชัดนะครับก็เพราะว่าคุณพูดอยู่คนเดียวไงคนอื่นเขาก็เลยไม่โดนไงตรงเนี้ยต่างหากคือสิ่งให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมดำเนินคดีกับคนที่กระทำคนอื่นโดนพรก.เพราะอะไรฝ่าฝืนมาตรการเข้าไปชุมนุมนะก็เลยโดนสุดท้ายไม่ผิดก็คือไม่ผิดแต่กรณี112เนี่ยคนอื่นเขาได้ปาใส่ไหมเขาได้โจมตีสถาบันไหมเขาไม่โดนเขาก็เลยไม่ได้ถูกตั้งข้อหาไงมีคำตัดสินกรณีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองพรรคก้าวไกลแกนนำม็อบ3 นิ้วนะวันนี้หลายคดีเริ่มจากกรณีคดีของสสลูกเกดก่อนครับนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วสสปทุมธานีพรรคก้าวไกลวันนี้ศาลจังหวัดธัญบุรีครับอ่านคำพิพากษาคดีที่สสลูกเกดเนี่ยถูกดำเนินคดีจากกรณีที่ไปปราศัยนะบริเวณหน้าศาลธัญบุรีนะเมื่อช่วงที่ไปเคลื่อนไหวปี64เดือนกันยานะเรียกร้องปล่อยตัวผู้ต้องขังนะแต่เนื้อหาบางส่วนเป็นการไปโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะเนี่ยสรุปฮะตอนนี้ได้รับการประกันตัวมาแล้วใช่นะโดยคุณปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้เนี่ยเป็นคนเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าคดีนี้ลูกเกดถูกศาลพิพากษามีความผิดม.112 ลงโทษจำคุก3 ปีแต่ลดโทษเหลือ2 ปีไม่รอลงอาญาพิพากษาเสร็จหัวหน้าพรรคก้าวไกลใช้ตำแหน่งเงินสดยื่นประกันตัวนะอันนี้โตโต้โพสต์นะชัยธวัฒน์ตุลาธนเตรียมใช้ตำแหน่งและเงินสดยื่นประกันตัวนะแล้วก็หลังจากนั้นครับนะศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยใช้หลักประกันเดิมนะศาลพิพากษาลงโทษจำคุก3 ปีแต่คำให้การมีประโยชน์ลดโทษให้1 ใน 3เหลือจำคุก2 ปีนะแต่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวใช้หลักประกันเดิม 150,000 บาทหลังปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนางสาวชนทิชาให้สัมภาษณ์ฮะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนในเบื้องต้นค่ะก็คดีของในคดีนี้ค่ะอย่างที่แจ้งไปตอนแรกค่ะว่ามีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย10 คนใช่ไหมคะซึ่งทั้งหมดเนี่ย9 คนค่ะก็คือยกฟ้องในข้อหาพรกฉุกเฉินรวมถึงตัวเกดเองด้วยใน10 คนก็คือยกฟ้องพรกฉุกเฉินค่ะแต่ว่ามีแค่เพียงเกดคนเดียวค่ะที่ถูกฟ้องในมาตรา112ซึ่งวันนี้เนี่ยศาลก็ลงว่ามีความผิดค่ะซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยก็เราก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อไปค่ะก็คือสู้ในกระบวนการทั้งศาลอุทธรณ์ต่อค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ศาลเองก็ให้สิทธิในการประกันตัวมาค่ะขอรายละเอียดเกี่ยวกับโทษที่ศาลพิพากษามาแล้วก็กระบวนการประกันตัวในกระบวนการประกันตัวในรอบนี้ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะก็คือใช้หลักทรัพย์เดิมค่ะวางหลักทรัพย์แค่เปลี่ยนสัญญาการประกันแค่นั้นค่ะ150,000ค่ะ150,000ก็ในเบื้องต้นค่ะก็เนี่ยคนนี้ฮะคือสสลูกเกดชนทิชาตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นสสเป็นแกนนำแนวร่วมม็อบ3 นิ้วแล้วตอนที่ม็อบ3 นิ้วออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์หนักๆลูกเกดเนี่ยก็คือ1ในแนวร่วมนะแล้วก็เป็นผู้ประสานบทบาทสำคัญก็คือประสานกับบุคคลที่อยู่ในหน่วยงานหรือองค์กรระหว่างประเทศในการขับเคลื่อนม็อบ3 นิ้วตอนนั้นแล้วช่วงที่ไปที่หน้าศาลจังหวัดธัญบุรีเมื่อ11 กันยายนปี64ก็ได้มีการไปปราศัยแล้วจากการปราศัยนั้นน่ะสสลูกเกดในณวันนี้ตอนนั้นไม่ใช่สสมีการโจมตีเนื้อหาบางช่วงบางตอนเนี่ยโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะแล้วสสลูกเกดเมื่อสักครู่เนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะคดีนี้มีทั้งหมด10 คนเป็นจำเลย9 คนยกฟ้องนะเพราะว่า9 คนเนี่ยโดนข้อหาฝ่าฝืนพรกยกฟ้องแต่เจ้าตัวเนี่ยโดนคนเดียวก็คือ112นะซึ่งก่อนหน้านี้มีการพูดคล้ายๆกับทำให้คนเข้าใจว่าทำไมโดนอยู่คนเดียวละ112ตรงนี้ต้องให้ข้อมูลให้ชัดนะครับก็เพราะว่าคุณพูดอยู่คนเดียวไงคนอื่นเขาก็เลยไม่โดนไงตรงเนี้ยต่างหากคือสิ่งให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมดำเนินคดีกับคนที่กระทำคนอื่นโดนพรกเพราะอะไรฝ่าฝืนมาตรการเข้าไปชุมนุมนะก็เลยโดนสุดท้ายไม่ผิดก็คือไม่ผิดแต่กรณี112เนี่ยคนอื่นเขาได้ปาใส่ไหมเขาได้โจมตีสถาบันไหม
เขาไม่โดนเขาก็เลยไม่ได้ถูกตั้งข้อหาไง ค่ะ แทนที่จะมองเรื่องนี้ว่าเป็นกรณีที่ระบบยุติธรรมก็คัดกรองเนี่ยกลับกลายไปเป็นตั้งข้อสังเกตแบบครึ่งกลางๆให้คนเข้าใจผิด ค่ะ ว่าเนี่ยโดนอยู่คนเดียว112อันนี้ข้อสังเกตที่1นะครับ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นสสลูกเกดได้มีการโพสต์ เกดถูกศาลพิพากษาคดี112จำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาแต่ได้ประกันตัวค่ะทีนี้ย้อนกลับไปก่อนที่ศาลจะตัดสินครับ จะเห็นพฤติการในการเคลื่อนไหวนะแฟนเพจพรรคก้าวไกลปทุมธานีโพสต์ก่อนเลย ตั้งแต่ก่อนอ่านคำพิพากษาศาลนัดฟังคำพิพากษาคดี112สสลูกเกดแฮชแท็กไม่ควรมีใครต้องเป็นเหยื่อมาตรา112นี่คือแฮชแท็กนะซึ่งเป็นแฮชแท็กที่บิดเบือน ค่ะ สสลูกเกดไม่ใช่เหยื่อเป็นจำเลยผู้กระทำความผิดครับ ค่ะ แต่มีการใช้วาทกรรมที่บิดเบือนแล้วก่อนที่ศาลจะตัดสินช่วงเช้าสสลูกเกดไปศาลพร้อมนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเดี๋ยวลองฟังช่วงเช้าก่อนศาลตัดสินนะแล้วเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นว่าประเด็นไหนที่บิดเบือนไม่ได้มีแค่ตัวในคดีนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ตัวเกดค่ะที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนะแต่ว่าจริงๆคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด10 คนด้วยกันนะคะแต่ว่าคดีของผู้ต้องหาคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรกฉุกเฉินนะคะแต่ว่ามีแค่เกดเนี่ยเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ถูกแจ้งด้วยมาตรา112ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมีผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยรวม10 คนด้วยกันค่ะแล้วก็เป็นการนัดฟังคำพิพากษาในวันนี้ค่ะมีการเตรียมพร้อมรองทางใดทางหนึ่งค่ะจริงๆก็วันนี้ค่ะเราก็มีการประเมินในหลายสถานการณ์ในหลายๆประเด็นค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยกฟ้องนะคะซึ่งจริงๆเราเองก็คาดหวังนะว่าจะเห็นผลดีของคำพิพากษานะคะเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยต้องยืนยันว่าในวันนั้นเนี่ยการปราศัยในเหตุการณ์เมื่อตอนปี64ค่ะซึ่งเป็นชนวนของคดีความนี้เนี่ยก็เป็นการปราศัยด้วยความสุจริตใจนะคะด้วยความปรารถนาดีด้วยความจงรักภักดีแล้วก็เป็นการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาซึ่งออกมาในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการยกฟ้องซึ่งถ้ายกฟ้องเนี่ยก็คงไม่ได้มีเรื่องน่ากังวลแต่ว่าในกรณีที่ศาลลงโทษว่ามีความผิดค่ะก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมหลักทรัพย์แล้วก็เรื่องของนี่คือการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อก่อนฟังคำพิพากษาท่านผู้ชมจะสังเกต1พูดถึงตัวจำเลยว่ามีกี่คนแล้วก็2พูดถึงการกระทำในวันนั้นของตนอ้างว่าทำไปด้วยความปรารถนาดีสุจริตใจเป็นเพียงการพูดถึงตัวกฎหมายที่มีปัญหาในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อไปนี้เป็นความเห็นและข้อมูลเพิ่มนะครับถ้าลำพังทำเท่านั้นจริงไม่โดนคดีหรอกครับค่ะถ้าทำเท่านั้นจริงไม่โดนคดีครับแต่ทำไมถึงโดนล่ะแล้วทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้ซึ่งบิดเบือนเลยนะถ้าเกิดพูดถึงเฉพาะตัวบทกฎหมายไม่ได้ไปจับจ้วงในหลวงเนี่ยจะมาโดนคดี112ได้ยังไงเอาอย่างนี้ในเว็บไซต์ของศูนย์ทนายครับเว็บไซต์ของศูนย์ทนายซึ่งเป็นฝ่ายม็อบ3 นิ้วนะเปิดบันทึกสืบพยานซึ่งเขาก็จะเลือกเอาเฉพาะเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายจำเลยเป็นสำคัญอยู่แล้วนะแล้วเข้าไปดูฮะข้อความที่เป็นเหตุนี่ผมเอามาบางข้อความนะแล้วต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ในนั้นไม่เซ็นเซอร์นะฮะได้มีการกล่าวหาโจมตีเนี่ยคือพูดถึงกฎหมายพรบจัดระเบียบทรัพย์สินใช่แต่เนื้อหาสิครับเนื้อหาในการพูดนะนี่ทำให้สิ่งที่เคยเป็นของส่วนตัวหรือเคยเป็นของส่วนรวมไปเป็นของสถาบันกลายเป็นของเจ้าก็คือของกษัตริย์จุดนะแล้วการแก้กฎหมายนี้เปิดทางโอนที่ดินหุ้นบริษัทจำนวนมากเดิมสถาบันพระมหากษัตริย์เคยถือหุ้นไว้ให้กลายเป็นจุดเป็นผู้ถือหุ้นแล้วมันควรจะถูกตั้งคำถามก็คือว่าจุดควรจะอยู่ในฐานะของกษัตริย์ที่เป็นประมุขแต่ณตอนนี้มันไม่ใช่มันถูกพ่วงท้ายด้วยคำว่ากษัตริย์จุดไอตอนท้ายเนี่ยไหนบอกว่าพูดถึงกฎหมายแต่อันท้ายเนี่ยพูดถึงกษัตริย์แล้วที่เซ็นเซอร์ไว้นี่คือเป็นถ้อยคำที่กล่าวหาปลักปล้ำในเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์บอกพูดถึงตัวกฎหมายที่เป็นปัญหาแต่อันนี้คือพูดถึงกล่าวหาปลักปล้ำไปที่กษัตริย์และระบุชื่อด้วยโกหกไหมเมื่อสักครู่เนี่ยบิดเบือนไหมคนเป็นสสทำอย่างนี้ได้เหรอมีคดีอยู่ในศาลด้วยศาลกำลังจะอ่านคำพิพากษาให้สัมภาษณ์ก่อนเลยทำให้คนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแล้วถูกดำเนินคดีได้ไงพูดถึงกฎหมายด้วยความปรารถนาดีมันใช่ไหมล่ะแล้วเนื้อหาเนี่ย
คือเหมือนกับเราตั้งฉายาให้คนที่เรากล่าวหา แล้วคุณทำอย่างนี้กับพระมหากษัตริย์ได้เหรอครับ คุณทำได้เหรอถ้าจะติชมวิพากษ์วิจารณ์กฎหมายทำได้อยู่แล้ว อภิปรายในสภาไง ค่ะ สสมีหน้าที่อยู่แล้ว แต่นี่ไปปราศัยแล้วกล่าวหาแบบนี้ไง ถึงถูกดำเนินคดี คือผู้สนับสนุนเนี่ยควรตั้งคำถามกับสสลูกเกดว่า คุณทำแบบเนี้ยคุณหลอกเราอ่ะ คุณหลอกให้เราเชียร์คุณ แต่คุณพูดความจริงกับเราไม่หมด เพราะว่าคุณกล่าวหาด้วยการบิดเบือน แล้วเรื่องนี้มีการพูดถึงหุ้นมีการพูดถึงอะไรต่อไม่ไรแต่พูดถึงมุมเดียวไง ค่ะ แล้วในที่สุดก็ถูกผสมปนเปกับวาทกรรมที่ม็อบ3 นิ้วใช้เรื่องทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ค่ะ เรื่องงบสถาบันปนเปกันมั่วไปหมดเลย จนบางคนเข้าใจว่า งบสถาบันคืองบอะไรก็ตามแต่ที่มีคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่นะคืองบสถาบัน ซึ่งไม่ใช่ งบภาษีของประชาชนที่จัดสรรให้หน่วยงานราชการในพระองค์ อันนั้นคือจัดสรรให้หน่วยงาน ค่ะ ในหลวงไม่ได้เกี่ยวกับการใช้งบ ส่วนงบซึ่งเป็นของพระมหากษัตริย์ อันนั้นคือเป็นไปตามกฎหมาย เป็นทรัพย์สินเดิมที่เคยมีของวงตระกูลพูดง่ายๆต่อเนื่องมา ค่ะ นะแล้วพระนามของพระมหากษัตริย์นะซึ่งระบุก็เปิดเผยชัดเจน ค่ะ ถือหุ้นบริษัทใหญ่ ๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสำนักงานทรัพย์สินมาก่อน แล้วข้อดีคืออะไร ทั้งหมดนั้นเนี่ยพอเป็นเงินปันผลเนี่ยเสียภาษีนะครับ คุณไม่พูดถึงเลย ที่บอกว่าภาษีกูเนี่ยในหลวงก็เสียภาษีนะครับ คุณไม่พูดถึงเลย แต่เอาไปโจมตีด้านเดียวแล้วแถมจุดที่ทำให้ถูกดำเนินคดี คือปลักปั๊มไอ้บรรทัดสุดท้ายอ่ะกล่าวหาว่าจุดคือเป็นฉายาเลย กษัตริย์จุดด้วยถ้อยคำที่เป็นลบ เป็นการด้อยค่าดูหมิ่นทำให้ลดความเชื่อถือลดความเคารพศรัทธาไงก็เลยถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุก แต่เวลาไปให้สัมภาษณ์เคยพูดถึงไหมมีแต่บอกว่าติชมโดยสุจริตแล้วก็พูดเรื่องกฎหมายที่เป็นปัญหาไอ้เนื้อหาที่อ่านเมื่อสักครู่ไม่ได้พูดถึงกฎหมายพูดถึงตัวบุคคลเลย ใช่ หูตาสว่างกันบ้างหรือยังแล้วพอมีคดีก็เอาไปผสมรวมว่าเนี่ย112ถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกมันใช่ไหมนี่กับนี่คือตัวอย่าง ค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ